สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหูฟัง AirPods 2 นะครับซึ่ง Apple เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือตามที่มีข่าวมาตลอดนะครับก็คือรองรับเรื่องการชาร์จไร้สายด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของสเปคตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยเทียบกับตัวหูฟัง AirPods 1 ที่เพิ่งตกรุ่นไปหมาดๆเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับรวมถึงข้อควรรู้ก่อนจะซื้อตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับว่ามีจุดสังเกตหรือแบบมีข้อควรรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตัวหูฟัง AirPods 2 อันนี้ครับก่อนจะไปเข้าเรื่องของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับ อันนี้ผมมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้ให้หลายๆคนได้รับทราบก่อนนะครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของ Apple จริงเริ่มมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 18 มีนานะครับ Apple มีอัปเดตตัว iPad นะครับ2รุ่นด้วยกันได้แก่ตัว iPad Air 3 นะครับแล้วก็ตัว iPad mini 5 ซึ่งทั้งคู่เนี่ยรองรับเรื่องการใช้งานของตัว Apple Pencil นะครับพอวันอังคารที่ 19 ครับก็มีอัปเดตของตัว iMac ตัวรุ่นใหม่นะครับที่ใช้ตัว CPU ของตัว Intel รุ่นใหม่แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยของในไลน์อัพของ iMac ก็จะใช้ตัว CPU Core i รุ่นที่ 9 นะครับแล้วก็มีอัปเดตย่อยเล็กๆของตัว iMac Pro ด้วยครับพอมาวันพุธที่ 20 ครับ Apple ก็ออกตัว AirPods 2 ออกมาครับซึ่งตัว AirPods 2 เนี่ยก็เป็นไปตามข่าวที่มีมาตลอดเวลานะครับว่าจะรองรับเรื่องการชาร์จแบบไร้สายนะครับแล้วก็สามารถใช้งานตัว Siri ได้แบบโดยที่เราไม่ต้องแตะที่หูฟังนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องของตัวหูฟัง AirPods 2 กันนะครับสำหรับตัวหูฟัง AirPods 2 ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยหลักๆคือยังเหมือนเดิมนะครับทั้งตัวของหูฟังแล้วก็ตัวกล่องเก็บเนี่ย Apple ยังไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์แต่อย่างใดนะครับโดยตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับ Apple แบ่งเป็น2รุ่นย่อยนะครับได้แก่รุ่นที่ตัวกล่องเก็บเนี่ยรองรับเรื่องการชาร์จไร้สายนะครับราคาอยู่ที่ 7,790 บาทนะครับแล้วก็ตัวรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้รองรับเรื่องการชาร์จไร้สายเนี่ยจะเป็นตัว AirPods 2 เหมือนกันเนี่ยราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ย Apple ออกเฉพาะตัวกล่องนะครับที่เป็นตัวชาร์จไร้สายเนี่ยให้สำหรับคนที่มี AirPods รุ่นแรกแล้วอยากเปลี่ยนตัวกล่องเนี่ยให้รองรับเรื่องการชาร์จไร้สายเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีราคาเป็นทางการในประเทศไทยนะครับแต่ในอเมริกาขายเฉพาะตัวกล่องเนี่ยที่รองรับเรื่องการชาร์จไร้สายเนี่ยอยู่ที่ราคา$80สหรัฐนะครับทางด้านสเปคของตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณนึงนะครับอย่างเรื่องของตัวชิปที่อยู่ในหูฟังเนี่ยจากเดิมเนี่ยหูฟัง AirPods รุ่นแรกเนี่ยจะใช้ตัวชิป W1 ใช่ไหมครับพอมาเป็นตัว AirPods 2 นะครับ Apple จะใช้ชิปชื่อว่าตัว H1 นะครับซึ่งตัวชิปH1 เนี่ยจะทำให้ตัวหูฟังเนี่ยสามารถเรียกใช้งาน Siri ได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องไปแตะเคาะที่หูฟังเพื่อเรียก Siri ขึ้นมานะครับซึ่งเราสามารถสั่งแบบเดินอยู่แล้วเราก็สามารถ Hey Siri หรือหวัดดี Siri ขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้งานตัว Siri ได้เลยแล้วก็สั่งให้ปรับเสียงเพิ่มเสียงหรือแบบให้เล่นเพลงหยุดเพลงลักษณะนี้สามารถทำได้เลยนะครับถัดมาครับในส่วนที่ตัว H1 เนี่ยทำได้ดีขึ้นก็คือเรื่องการใช้คุยโทรศัพท์นะครับจากรุ่นเดิมเนี่ยตัว AirPods 1 เนี่ยสามารถที่จะใช้คุยโทรศัพท์ได้สูงสุดประมาณ2ชั่วโมงนะครับพอมาเป็นตัว AirPods 2 นะครับการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม1ครั้งเนี่ยสามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้สูงสุดประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถัดมาครับในเรื่องของการใช้งานฟังเพลงของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับตรงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังสามารถใช้ฟังเพลงได้ต่อเนื่องเนี่ยสูงสุดประมาณ5ชั่วโมงต่อการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปในหูฟัง1ครั้งนะครับสิ่งที่ Apple บอกในเว็บไซต์นะครับว่าดีขึ้นเนี่ยของตัวหูฟัง AirPods 2 เมื่อเทียบกับรุ่นแรกนะครับก็คือลดการหน่วงครับเวลาแบบใช้หูฟังร่วมกับการเล่นเกมลักษณะเนี้ยก็คือลดการหน่วงเวลาแบบเสียงอะไรเงี้ยให้มันเร็วขึ้นเนี่ยได้อีก 30% นะครับรวมถึงตัวชิป H1 เนี่ยสามารถที่จะแบบ connect กับ device เนี่ยก็คือแบบ iPad iPhone เนี่ยได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็จังหวะสลับตัว device ไปมานะครับอย่างเช่นผมต่อตัว AirPods เนี่ยทั้งกับiPhone ที่ใช้อยู่แล้วก็ต่อกับตัว iPad ที่ใช้อยู่ด้วยเนี่ยบางจังหวะหลายๆคนที่ใช้ตัว AirPods จะรู้แล้วว่ามันจะมีบางจังหวะที่แบบพอเราสลับอุปกรณ์ใช้งานกับร่วมกับตัว
AirPods เนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบแกปนิดนึงที่แบบมันจะดีเลย์แบบปุ๊บกว่ามันจะแบบ reconnect เข้ากับตัว device อีกเครื่องหนึ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะมีจังหวะนั้นซึ่ง Apple เคลมว่าตัว AirPods 2 เนี่ยจะลดระยะเวลาตรงนี้ลงแล้วก็สามารถที่จะ reconnect เข้าไปกับอุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นด้วยครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับของหูฟัง AirPods 2 นะครับตามที่ Apple ระบุไว้ในหน้าเว็บนะครับก็คือ Apple บอกว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยใช้งานร่วมกับตัวกล่องเก็บเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่า24ชั่วโมงนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ย Apple ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าคำว่ามากกว่า24ชั่วโมงเนี่ยคือแบบระบุเป๊ะๆคือกี่ชั่วโมงกันแน่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อถัดมาในส่วนของสเปคของ AirPods 2 นะครับก็คือรองรับเรื่อง Fast Charge นะครับโดย Apple บอกว่าชาร์จไฟเนี่ย15นาทีสามารถที่จะใช้ตัวหูฟังได้ต่อเนื่องสูงสุดประมาณ3ชั่วโมงนะครับจากที่พูดตัวสเปคไปทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยภาพรวมของสเปคก็มีทั้งส่วนที่ปรับปรุงให้ดีขึ้นกับส่วนที่ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยกับหูฟัง AirPods 2 จากที่อ่านดูเนี่ยเกี่ยวกับสเปคเครื่องของตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยสำหรับในส่วนของ H1 นะครับที่สามารถเรียกใช้งาน Siri ได้เลยโดยไม่ต้องเคาะที่หูฟังตรงนี้เนี่ยผมเฉยๆมากนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่แบบใช้งาน Siri ผ่านตัวหูฟัง AirPods เนี่ยน้อยมากครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ได้หูฟังAirPods รุ่นแรกมาเนี่ยแล้วก็ตอนที่แบบทำรีวิวก็ตามหรือแบบตอนที่หลังจากรีวิวแล้วเราใช้งานปกติเนี่ยจังหวะที่แบบบางทีเคาะหูฟัง Siri แล้วแบบแค่จะปรับเสียงตอนที่เราฟังเพลงหรือแบบแค่จะบอกว่าให้ Siri เปลี่ยนเป็นเพลงถัดไปลักษณะนี้ก็ถ้าจังหวะที่แบบเดินอยู่ริมถนนเสียงข้างนอกดังมากๆเนี่ยก็มีหลายครั้งนะครับที่ตัว Siri ก็จะฟังเราไม่รู้เรื่องหรือแม้กระทั่งว่าตอนจังหวะที่แบบไปเดินห้างนะครับหรือแบบเดินอยู่แบบในสยามหรือแบบอยู่ในรถไฟฟ้าลักษณะนี้มันก็จะมีจังหวะที่แบบพูดไปแล้วก็ตัว Siri ก็แบบฟังเราไม่รู้เรื่องว่าเราพูดอะไรเพราะว่าเสียงรอบข้างเนี่ยดังเข้ามาแล้วก็ที่ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือแบบบางจังหวะที่แบบบางทีเราจะแบบสั่ง Siri มันก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่แบบจะใช้เสียงได้สุดท้ายเนี่ยก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดให้แบบปรับระดับเสียงหรือแม้กระทั่งกดให้หยุดเพลงเล่นเพลงหรือแบบเปลี่ยนเป็นเพลงถัดไปลักษณะเนี้ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยเร็วกว่าที่จะแบบเฮ้ย Siri แล้วก็สั่ง Siri ให้ทำนู่นทำนี่ครับส่วนที่ผมชอบจากสเปคของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับก็คือเรื่อง Fast Charge ครับสามารถที่จะใช้ชาร์จ15นาทีเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวหูฟังได้3ชั่วโมงเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมาร์กไว้นิดนึงนะครับว่าเป็นการใช้งาน3ชั่วโมงแบบใช้ฟังเพลงนะครับไม่ใช่ว่าแบบใช้คุยโทรศัพท์ซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนว่า3ชั่วโมงเนี่ยมันคือประมาณ 60% ของ5ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเรียกว่าชาร์จ15นาทีให้กับตัวหูฟังเนี่ยน่าจะเอามาใช้คุยโทรศัพท์ได้ประมาณสักชั่วโมงนิดๆประมาณนี้ครับตรงนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกันไว้นะครับถัดมาครับมาถึงข้อควรรู้ก่อนที่จะซื้อตัวหูฟัง AirPods 2 กันนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมแยกเป็นข้อไว้ให้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ย Apple ยังไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมีการกันน้ำกันเหงื่อในระดับไหนนะครับตั้งแต่ตัวหูฟัง AirPods รุ่นแรกแล้วเนี่ย Apple ก็ไม่ได้บอกชัดเจนอะไรก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลืออยู่บ้างนิดหน่อยเนี่ยว่าจะกันน้ำได้ดีขึ้นตรงนี้ผมก็ลองอ่านรายละเอียดดูแล้ว Apple ก็ไม่ได้บอกอะไรว่ามีการกันเหงื่อกันน้ำที่ดีขึ้นไหมหรือบอกเป็นระดับตัว IPX อะไรลักษณะก็ไม่ได้มีบอกชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกันไว้นะครับอันดับถัดมาครับสำหรับคนที่จะซื้อตัวที่รองรับการชาร์จไร้สายถ้าคุณเป็นคนที่แบบอยากได้ว่าตัวหูฟัง AirPods เนี่ยมันชาร์จไร้สายได้นะตรงนี้อย่าลืมว่าถ้าใครที่ยังไม่มีตัวแผ่นชาร์จไร้สายเลยเนี่ยในบ้านอย่าลืมว่าตรงนี้ก็จะเป็นคอสด้วยนะครับว่าเราต้องซื้อตัวแผ่นชาร์จเนี่ยไร้สายมาใช้งานด้วยนะครับในส่วนนี้ถัดมาครับก็คือเรื่องการชาร์จไร้สายให้กับตัวหูฟังนะครับเท่าที่ผมอ่านดูในหน้าเว็บของตัวหูฟัง AirPods 2 บนเว็บ Apple เนี่ย Apple ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่าถ้าเราจะชาร์จไร้สายให้กับตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยจะใช้ระยะเวลาเนี่ยนานแค่ไหนนะครับในส่วนนี้แล้วก็สิ่งที่ไม่ได้บอกในอันดับถัดมานะครับก็คือเรื่องว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยรองรับการชาร์จไร้สายแบบ5วัตต์7วัตต์หรือ10วัตต์ลักษณะนี้ครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีบอกไว้แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ควรรู้นะครับก็คือตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยในตัวของกล่องใส่หูฟังเนี่ยยังคงใช้เป็นช่อง Lightning นะครับ Apple ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวช่อง USB-C นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่ผมอ่านแล้วเนี่ย Apple ไม่ได้เน้นแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเลยก็คือเรื่องคุณภาพของเสียงนะครับว่ามีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเสียงเบสนั่นขึ้นหรือเสียงแบบดีขึ้น
ขึ้นจากหูฟัง AirPods รุ่นแรกหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกันไว้ก่อนที่จะซื้อตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับข้อควรรู้ก่อนที่จะซื้อตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับผมเคยทำวิดีโอตอนที่ผมใช้มาประมาณ1 ปีครึ่งนะครับสำหรับตัวหูฟัง AirPods รุ่นแรกเนี่ยว่าแบตเตอรี่ผมเริ่มเสื่อมแบบอย่างเห็นได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือชาร์จแบตเตอรี่ไปเต็มปุ๊บแล้วก็ใช้แป๊บเดียวครับแบตเตอรี่ลดเร็วกว่าปกติอย่างมากนะครับพอมาช่วงมกราคม 2019 ที่ครบ 2 ปีเนี่ยก็ตัวแบตเตอรี่แบบโหเสื่อมแบบชนิดที่ว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยใช้ฟังเพลงสัก15 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ก็แบบแดงแล้วก็แบบหูฟังก็แบบเพลงดับไปดื้อๆตรงนี้เนี่ยก็ให้เป็นข้อมูลกันไว้นะครับถ้าคุณซื้อมาแล้วใช้แบบบ่อยๆหรือใช้งานเป็นประจำนะครับใช้งานทุกวันเนี่ยก็ตัวอายุการใช้งานเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก18 เดือนถึง24 เดือนประมาณนี้ครับถึงตรงนี้ก็คงได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับทั้งในส่วนของสเปคที่แบบมีปรับปรุงอะไรบ้างมีส่วนไหนที่เหมือนเดิมแล้วก็ข้อควรรู้ก่อนที่จะซื้อตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับสำหรับผมเองก็คงซื้อตัวหูฟังเนี่ยตัว AirPods 2 เนี่ยที่รองรับเรื่องการชาร์จไร้สายด้วยนะครับเพราะว่าจะเอามาทดสอบเอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าถ้าเอามาชาร์จไร้สายเนี่ยระยะเวลาที่ใช้ชาร์จไร้สายจนกว่าตัวแบตเตอรี่จะเต็มเนี่ยใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงกันแน่นะครับในส่วนนี้น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนกันไปแล้วทั้งในส่วนของสเปคเครื่องที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างส่วนไหนที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อควรรู้เกี่ยวกับตัว AirPods ก่อนที่จะซื้อนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามีอะไรบ้างไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงนะครับก็คือบริษัท Coan นะครับบริษัทมหาจักรนะครับบริษัท RTB Technology แล้วก็บริษัท Generation S นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาทำให้ดูนะครับว่าเบื้องหลังก่อนจะถ่ายวิดีโอเนี่ยผมต้องเตรียมข้อมูลยังไงบ้างครับอันนี้มาสั้นๆนะครับก็คือที่เมื่อกี้ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็คือเกี่ยวกับตัว AirPods เนี่ยก็คือผมต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะครับผมขอเปิดไฟล์ก่อนก็จะต้องมานั่งพิมพ์ประมาณนี้ครับทุกๆครั้งที่เวลาทำวิดีโอเนี่ยก็จะต้องมานั่งเตรียมหัวข้อว่าเราจะพูดประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนถ้าเป็นพูดข่าวทั่วๆไปเนี่ยก็จะแบบอาจจะไม่ได้จดแต่ก็จะต้องมีลำดับการพูดในหัวก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พอทำอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บก็จะเซตอัพเรื่องไฟล์ว่าจะต้องมาเปิดยังไงจะไฟล์ข้างหลังจะเป็นตัวไฟล์สีอะไรดีวันนี้ลักษณะเนี้ยครับอย่างอันเนี้ยนี่ยังไม่ได้เปิดเปิดเตรียมไว้อย่างเงี้ยพอเตรียมไว้เสร็จสมมติพอจะถ่ายก็ปิดไฟอันที่เป็นไฟในห้องแล้วก็เหลือแต่ไฟดวงที่เป็นดวงหลักที่จะใช้ลักษณะเนี้ยครับก็จะเริ่มเตรียมถ่ายทำอะไรลักษณะนี้ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วเป็นคนที่แบบอยากทำวิดีโอถ้าดูตรงนี้ก็อาจจะช่วยให้นึกออกว่าพอเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยรีวิวหรือพูดข่าวอะไรลักษณะเนี้ยก็ต้องมีการเตรียมตัวนิดนึงนะไม่ใช่แบบอยู่ดีโหผมมาถึงพูดได้เลยแบบทั้งหมดจริงๆก็เปล่าก็คือต้องอ่านข้อมูลก่อนแล้วก็มีการเตรียมตัวเตรียมเขียนหัวข้อไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ดูข้อมูลอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงเรื่อง AirPods 2 ใช่ไหมครับก็ต้องมาเตรียมข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลจากในเว็บอย่าง MacRumor อย่าง Apple Insider ตัว 9to5 Mac แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยสเปคที่ถูกต้องเป็นทางการในเว็บ Apple ด้วยแล้วก็มาดูราคาในตัว apple.com/th ด้วยว่าราคาในไทยเท่าไหร่ลักษณะนี้ครับก็คือเรียกว่าต้องเตรียมตัวอยู่ประมาณนึงนะไม่ใช่แบบมาถึงแบบกด record ตัววิดีโอปุ๊บแล้วพูดได้เลยสำหรับเบื้องหลังการเตรียมตัวก่อนถ่ายวิดีโอก็จะประมาณนี้ครับใครที่เป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำวิดีโอเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ